บางครั้งสิ่งของที่เราได้มาโดยบังเอิญอาจไม่ใช่แค่ของเก่าธรรมดา มันอาจเป็นกุญแจที่ไขไปสู่เรื่องราวอันมืดมิดเรื่องราวของความรักความแค้นและคำสาปที่ซ่อนเร้นคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าสิ่งที่อยู่ในมือคุณตอนนี้มันเป็นแค่ของเล่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คืนหลอนรอบกองไฟคืนนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวหลอนๆทั้งเหนือธรรมชาติและจิตวิทยาที่ชวนขนหัวลุกและเรื่องที่ผมนำมาเล่าในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งกับตุ๊กตาตัวหนึ่งที่มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ของเล่นแต่ภายในตุ๊กตาตัวนั้นมันเต็มไปด้วยความรักความแค้นและคำสาปที่รอวันปลดปล่อยพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วหรือยังครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งใกล้ๆกองไฟแล้วมาฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันครับกับเรื่องตุ๊กตาต้องสาปเรื่องราวมีอยู่ว่าแอนหญิงสาวผู้เปลี่ยนไปด้วยจินตนาการและความหลงใหลในอดีตเธอเชื่อเสมอว่าสิ่งของทุกชิ้นมีเรื่องเล่ามีจิตวิญญาณและมีอดีตที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวของมันเองทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แอนจะใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการเดินสำรวจตามตลาดนัดของเก่าเล็กๆที่ซุกซ่อนอยู่ในมุมเมืองบรรยากาศของตลาดที่เต็มไปด้วยข้าวของวินเทจเก่าแก่ชวนให้เธอรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตวันนั้นก็เช่นกันเธอกำลังเดินทอดน่องผ่านร้านรวงที่คุ้นเคยจนสายตาของเธอไปหยุดลงที่ร้านเล็กๆมุมหนึ่งของตลาดร้านที่ดูเงียบเชียบไม่มีผู้คนพลุกพล่านทว่ากับมีพลังงานบางอย่างกำลังดึงดูดเธออย่างรุนแรงจนเธอไม่อาจก้าวผ่านไปได้บนชั้นไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะพร้อมหักลงได้ทุกเมื่อท่ามกลางกองข้าวของที่วางระเกะระกะไร้ระเบียบตุ๊กตาตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นราวกับมันถูกวางไว้เพื่อรอคอยเธอโดยเฉพาะมันเป็นตุ๊กตาที่เก่าคร่ำครึอย่างเห็นได้ชัดชุดเด็ดผ้าลูกไม้สีซีดจางที่เคยเป็นสีขาวบริสุทธิ์บัดนี้ก็หลุดลุ่ยจนแทบจะกลายเป็นเศษผ้าพันตัวผมสีน้ำตาลเข้มพันกันยุ่งเหยิงราวกับถูกทิ้งมานับทศวรรษเผยให้เห็นรอยด่างดำบนใบหน้าที่ทำจากพอร์สเลนแต่สิ่งที่ตรึงสายตาแอนไว้ที่สุดก็คือดวงตาสีเข้มคู่ลึกคู่นั้นมันไม่ใช่ดวงตาพลาสติกไร้ชีวิตที่ไร้อารมณ์แต่มันกับฉายแววความเศร้าความเจ็บปวดและความว่างเปล่าที่ชวนขนลุกเหมือนกำลังมองตรงเข้ามาในจิตวิญญาณของเธอแอนรู้สึกเหมือนถูกดวงตาคู่นั้นจ้องมองกลับมาอย่างมีชีวิตชีวาและในวินาทีนั้นเองเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในหัวของเธอไม่ใช่เสียงที่เธอได้ยินด้วยหูแต่มันแทรกซึมเข้ามาในความคิดของเธอลึกเข้าไปในจิตสำนึกเป็นเสียงที่เธอไม่อาจสลัดทิ้งได้หยิบฉันสิพากลับบ้านไปสิฉันรอเธอมานานแล้วรอมานานแสนนานเสียงนั้นร่ำกระซิบซ้ำๆราวกับเวทมนต์หัวใจของแอนเต้นรัวเสียงเตือนจากสัญชาตญาณร้องบอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งตุ๊กตาตัวนี้มันมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลมันไม่ใช่ของที่คุณควรนำกลับไปแต่แล้วความอยากรู้ที่ไม่รู้จักพอความหลงใหลในของเก่าที่เธอไม่เคยปฏิเสธได้และความรู้สึกเหมือนถูกผูกมัดโดยโชคชะตาอย่างรุนแรงก็เข้าครอบงำแอนจนหมดสิ้นเธอเหมือนถูกสะกดจิตเธอตัดสินใจซื้อตุ๊กตาตัวนั้นมาโดยไม่สนใจสายตาแปลกๆของเจ้าของร้านที่มองมาอย่างเงียบๆสัมผัสแรกที่ได้คือความเย็นเยือกที่แล่นผ่านปลายนิ้วขึ้นมาถึงแขนแต่แอนก็ไม่สนใจเธออุ้มตุ๊กตาตัวนั้นกลับบ้านโดยหารู้ไม่ว่าการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีนี้
จะพาเธอเข้าสู่เขาวงกตแห่งความหวาดกลัวที่เธอไม่อาจหาทางออกได้อีกเลยและจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาลคืนแรกที่ตุ๊กตามาอยู่บนโต๊ะข้างเตียงของแอนความเงียบงันของห้องนอนที่เคยคุ้นเคยถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงด้วยเสียงหัวเราะเด็กแว่วๆที่ดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบาจากมุมห้องมันเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูใสๆแต่กลับไม่ใช่เสียงหัวเราะที่สดใสและล่าเริงอย่างที่ควรจะเป็นมันฟังดูแหบกร้าเหมือนดังมาจากห้วงลึกของการเวลาที่สาบสูญและทำให้แอนรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวแอนลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างฉับพลันหันมองไปรอบห้องด้วยความงุนงงและสับสนใครนะใครอยู่ในห้องแต่ไม่มีใครตอบไม่มีใครในบ้านของเธอได้ยินเสียงนี้มีเพียงเธอคนเดียวที่เหมือนถูกเลือกให้ได้ยินเธอคือคนเดียวที่ถูกตามหลอกหลอนเสียงนั้นดังขึ้นเป็นพักๆตลอดทั้งคืนแอนพยายามนอนหลับตาลงคุมโปงแต่ก็ไม่อาจข่มตาลงได้ทุกครั้งที่เสียงหัวเราะดังขึ้นเธอจะรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบลดอยู่ที่ต้นคอของเธอแต่เสียงหัวเราะเป็นเพียงการเริ่มต้นหลังจากคืนนั้นในบางคืนที่แอนลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกกระสับกระส่ายเธอเริ่มเห็นเงาดำทะมึนค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆในมุมมืดของห้องเงานั้นไม่มีรูปร่างชัดเจนมันเหมือนควันดำทะมึนที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ไม่เคยพูดไม่เคยส่งเสียงไม่เคยแสดงท่าทางที่เหมือนมนุษย์ปกติแต่มันกลับทำให้แอนรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอย่างไม่วางตาตลอดเวลาสายตาที่มองมาจากเงามืดนั้นมันช่างเย็นชาและว่างเปล่าแต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่แอนไม่เข้าใจและไม่อยากทำความเข้าใจเลยแม้แต่น้อยมันคือความรู้สึกที่ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัวทุกครั้งที่แอนพยายามหลับตาลงเพื่อหนีจากเงาดำมืดนั้นเธอจะรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างในห้องเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างเตียงของเธอหายใจโรลินอยู่ใกล้ๆจนเธอแทบได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วๆนั้นเธอได้กลิ่นเหม็นอับคล้ายศพจางๆลอยมาตามลมทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาแอนจะรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนหลับอย่างเต็มที่ร่างกายอ่อนล้าจิตใจปั่นป่วนเธอรู้สึกเหมือนแบกภาระที่มองไม่เห็นและเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เธอได้นำเข้ามาในชีวิตฉันกำลังฝันไปหรือนี่คือความจริงกันแน่นะหรือว่าฉันกำลังจะเป็นบ้าใบหน้าของเธอก็เริ่มซีดเซียวลงเรื่อยๆหลังจากคืนแรกผ่านไปไม่นานชีวิตของแอนก็เริ่มดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความมืดมิดยิ่งขึ้นเธอเริ่มเผชิญกับฝันร้ายซ้ำๆทุกคืนฝันร้ายที่ดูสมจริงจนแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับความฝันในความฝันแอนจะถูกดึงเข้าไปในสถานที่ที่มืดสลัวมีแต่เงาตะคุ่มและได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาวที่ดูซีดเซียวใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าส้อยและน้ำตาที่ไหลอาบแก้มอย่างไม่หยุดหย่อนหญิงสาวคนนั้นไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูดแต่เธอร้องไห้คร่ำครวญอย่างเจ็บปวดและพร่ำบอกด้วยเสียงแผ่วเบาที่ดังสะท้อนอยู่ในความฝันของแอนว่าช่วยฉันทีได้โปรดช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ที่นี่ฉันออกไปไหนไม่ได้ทุกครั้งที่เธอสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายเสียงหัวเราะแว่วๆและเงาดำก็ยังคงเป็นเงาตามตัวเธอมันไม่เคยจากไปไหนแต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือเสียงกระซิบที่เริ่มดังชัดขึ้นในหัวของแอนมันไม่ใช่แค่เสียงที่แผ่วเบาอีกต่อไปแต่มันแทรกซึมเข้าไปในโสตประสาทของเธอราวกับมีใครกำลังยืนกระซิบอยู่ข้างหูมันเริ่มต้นด้วยการเรียกชื่อของเธออย่างแผ่วเบาแอนแอนแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นคำพูดที่แอนไม่เข้าใจเหมือนเป็นภาษาโบราณที่เก่าแก่หรือคำสาปแช่งที่พึมพำซ้ำๆวนเวียนอยู่ในความคิดของเธออย่างไม่หยุดหย่อนเจ้าจะต้องชดใช้เจ้าจะต้องทุกข์ทรมาน
เจ้าจะต้องเป็นของฉันตลอดไปเสียงนั้นกระซิบซ้ำๆอย่างไม่หยุดหย่อนและทุกครั้งที่ได้ยินความรู้สึกกดดันก็เพิ่มขึ้นเสียงกระซิบนั้นไม่เพียงแต่หลอกหลอนแต่มันยังเหมือนค่อยๆกัดกินจิตใจและตัวตนของเธออย่างช้าๆแอนรู้สึกเหมือนถูกดูดพลังชีวิตไปเรื่อยๆแอนเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ใช่ตัวเองความคิดที่เคยมีเริ่มสับสนปะปนกับความคิดแปลกๆที่ไม่ใช่ของเธอเหมือนมีใครบางคนกำลังเข้ามาควบคุมพยายามที่จะครอบงำเธอเริ่มหวาดระแวงทุกสิ่งรอบตัวกลัวที่จะหลับตาลงเพราะรู้ดีว่าเมื่อความมืดมาเยือนสิ่งที่รออยู่ในความฝันและความเป็นจริงมันน่ากลัวเกินกว่าที่เธอจะรับไหวใบหน้าของเธอดูซีดเซียวสายตาค้ำจากการนอนไม่พอเธอผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเธอเริ่มแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความฝันเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นบ้ากำลังจะหลุดลอยไปจากโลกแห่งความเป็นจริงความผิดปกติของแอนเริ่มเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆเธอไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเพื่อนสนิทและครอบครัวต่างเป็นห่วงอย่างมากพวกเขาพยายามซักถามแต่แอนก็ไม่กล้าเล่าเรื่องทั้งหมดในที่สุดแอนก็ตัดสินใจว่าเธอต้องรู้ความจริงเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้ให้ได้เพื่อที่จะหาทางออกเธอใช้เวลาหลายวันหลายคืนค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตสอบถามจากคนเก่าคนแก่ในตลาดจนในที่สุดเธอก็ได้พบกับข่าวลืออันน่าตกใจที่ถูกเล่าขานกันมาปากต่อปากในละแวกบ้านเก่าแก่ใกล้ๆตลาดข่าวลือที่ว่าตุ๊กตาตัวนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รักสามเศร้ารุนแรงในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อนเรื่องราวที่จบลงด้วยความตายและความแค้นเรื่องราวของความรักความหึงหวงการทรยศหักหลังที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมอันน่าสลดใจมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อมาลีเธอเป็นหญิงสาวที่งดงามแต่กลับถูกคนรักที่หมายปองทอดทิ้งไปหาหญิงอื่นอย่างเลือดเย็นและด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจทนได้เธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านหลังนั้นก่อนที่วิญญาณของเธอจะดับสลายไปอย่างไม่เป็นสุขเธอถูกผูกมัดเอาไว้ด้วยความแค้นหลังจากได้ยินเรื่องราวนี้แอนก็ตัดสินใจว่าเธอต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ที่เชี่ยวชาญเธอแบกตุ๊กตาตัวนั้นไปปรึกษาหมอผีประจำหมู่บ้านหมอผีเท่าที่มีดวงตาคมกริบและดูน่าเกรงขามมีรัศมีบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างหมอผีมองตุ๊กตาในมือของแอนอย่างพิจารณาดวงตาของหมอผีเป็นประกายแปลกๆเหมือนกำลังมองทะลุผ่านตุ๊กตาเข้าไปถึงสิ่งเร้นลับภายในก่อนที่จะบอกกับแอนด้วยน้ำเสียงจริงจังและหนักแน่นว่าวิญญาณของมาลีถูกผูกมัดอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้เธอไม่ได้จากไปไหนแต่เธอกำลังรอคอยการแก้แค้นที่ยังไม่สำเร็จและตอนนี้มันเลือกเจ้าเป็นเครื่องมือแล้วหมอผีอธิบายว่ามาลีไม่ต้องการความสงบเธอต้องการชำระแค้นให้สาสมและเธอกำลังใช้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นสื่อเพื่อตามหาและทำลายเจ้าของตุ๊กตาคนต่อไปซึ่งก็คือแอนเองคำบอกเล่าของหมอผีทำให้แอนรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัวความกลัวที่เคยมีทวีคูณขึ้นหลายเท่าจนแทบจะกลืนกินสติสัมปชัญญะของเธอไม่ได้แค่เจอผีแต่เธอกำลังจะกลายเป็นหุ่นเชิดเป็นเหยื่อในแผนการแก้แค้นของวิญญาณอาฆาตที่รอคอยการชำระแค้นมานานนับทศวรรษและเธอก็รู้ดีว่าเธอไม่เหลือเวลาอีกแล้วหลังจากรู้ความจริงจากหมอผีสิ่งที่เกิดขึ้นกับแอนก็ยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆเหมือนวิญญาณมาลีรับรู้ว่าเธอกำลังจะถูกปลดปล่อยแต่ยิ่งเพิ่มความรุนแรงขึ้นเพื่อแสดงอำนาจตุ๊กตาตัวนั้นเริ่มขยับเองได้ในเวลากลางคืนอย่างชัดเจนและรุนแรงขึ้นมันไม่ได้แค่ขยับเล็กน้อยแต่บางครั้งมันก็กิ้งตกจากโต๊ะเสียงดัง
รือบางครั้งก็พลิกตัวเหมือนกำลังคลานไปมาบนพื้นห้องเหมือนกำลังหาทางที่จะมาหาแอนเสียงร้องไห้ค่ำครวญที่เคยแว่วๆก็ดังขึ้นอย่างชัดเจนแอบเปลี่ยนเป็นเสียงสะอึดสะอื้นเสียงโหยหวนหรือเสียงกรีดร้องที่แหลมเล็กบาดแก้วหูจนบางคืนแอนแทบจะคลั่งต้องใช้หมอนปิดหูไว้แน่นแต่เสียงนั้นก็ยังทะลุผ่านเข้ามาแอนทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอรู้ดีว่าหากปล่อยไว้นานกว่านี้เธอต้องเสียสติอย่างแน่นอนเธอพยายามจะทิ้งตุ๊กตาตัวนั้นออกไปจากบ้านหลายต่อหลายครั้งด้วยความหวังว่ามันจะหายไปจากชีวิตของเธอเสียทีเธอเคยโยนมันลงถังขยะหน้าบ้านพลางอธิษฐานขอให้มันหายไปแต่เช้าวันรุ่งขึ้นมันกลับปรากฏตัวอยู่บนโต๊ะหัวเตียงของเธอในสภาพเดิมเหมือนว่ามันไม่เคยจากไปไหนราวกับจะย่อเย้ยเธอเคยขับรถออกไปไกลแสนไกลไปถึงป่าลึกที่ไม่มีใครรู้จักและโยนมันทิ้งไว้ในพงหญ้าแต่เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าตุ๊กตาตัวนั้นก็นั่งรอเธออยู่บนเตียงในท่าทางที่ดูเหมือนกำลังยิ้มเยาะราวกับมันจะอยู่กับเธอตลอดไปไม่ว่าจะพยายามหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจนแอนแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเธอไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วเธอผอมลงดวงตาโหลลึกใบหน้าซีดเซียวเหมือนซากศพเธอไม่กล้าแม้แต่จะหลับตาที่น่ากลัวที่สุดคือบางคืนแอนรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับมือเธอเอาไว้ในขณะที่เธอกำลังหลับไหลสัมผัสที่เย็นเฉียบและเล็บที่จิกลงไปในเนื้อเบาๆราวกับกำลังบอกว่าเธอเป็นของฉันแล้วและเมื่อเธอหันไปมองในมุมมืดเธอจะยังเห็นสายตาคู่เดิมที่จ้องมองมาจากความมืดมิดสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตความต้องการที่จะควบคุมและความหิวโหยความรู้สึกเหมือนถูกคุกคามถูกจับจ้องและถูกตามติดทำให้แอนแทบขาดใจเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในกรงที่มองไม่เห็นและตุ๊กตาตัวนั้นคือผู้คุมที่กำลังดูดพลังงานชีวิตจากเธอไปทีละน้อยจนเธอแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงแอนรู้แล้วว่าเธอไม่สามารถทนอยู่กับความหวาดกลัวนี้ได้อีกต่อไปแม้แต่วินาทีเดียวเธอต้องหาทางยุติมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนี่คือโอกาสสุดท้ายของเธอจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากหมอผีอีกครั้งและหมอผีก็รับปากว่าจะจัดพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้แต่หมอผีก็เตือนอีกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดวิญญาณนี้แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความแค้นพิธีถูกกำหนดขึ้นในคืนเดือนมืดสนิทคืนที่ท้องฟ้าไร้ดวงจันทร์และดวงดาวคืนที่พลังงานลี้ลับจะแข็งแกร่งที่สุดและเป็นเวลาที่เหมาะแก่การเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้ายแอนนั่งอยู่ตรงหน้าตุ๊กตาตัวนั้นอย่างใจจดใจจ่อใบหน้าซีดเผือกมือสั่นเทาขณะที่หมอผีไล่มนต์และท่องคาถาด้วยเสียงทุ้มต่ำคาถาที่ฟังดูเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์เสียงก้องกังวานไปทั่วห้องบรรยากาศในห้องตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆอากาศภายในห้องเริ่มเย็นเยือกจนสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่ลอยอยู่รอบตัวความกดดันเพิ่มขึ้นจนหายใจลำบากทันใดนั้นแสงเทียนที่จุดอยู่รอบๆก็เริ่มกระพริบและดับลงสลับกันเป็นจังหวะราวกับมีใครบางคนกำลังเป่าลมใส่เทียนจากความมืดมิดแล้วก็สว่างขึ้นใหม่สลับไปมาอย่างนี้จนบ้าคลั่งแรงลมเย็นเยือกพัดเข้ามาจากไหนไม่รู้ทั้งที่ประตูและหน้าต่างถูกปิดสนิททุกบานราวกับมีประตูสู่โลกอื่นเปิดออกลมนั้นเย็นจัดจนแอนรู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูกเหมือนกำลังถูกแช่แข็งจากภายในจนร่างกายแทบจะเป็นอัมพาตเสียงกระซิบที่เคยได้ยินในหัวของแอนก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนโหยหวนดังลั่นไปทั่วห้องเสียงที่ฟังดูเหมือนผู้หญิงสาวกำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้นเสียงที่สามารถทำให้กระจกแตกได้
และแล้วสิ่งที่น่าตกใจที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือตุ๊กตาตัวนั้นเริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรงแล้วกับมีชีวิตมันลอยขึ้นจากพื้นได้เองเล็กน้อยหมุนเคว้งคว้างกลางอากาศอาทีหลุดลุ่ยปลิวสวัยไปในอากาศดวงตาสีเข้มฉายแววอาฆาตที่น่ากลัวกว่าครั้งไหนๆราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังจะจู่โจมหมอผียังคงร่ายคาถาอย่างต่อเนื่องใบหน้าของหมอผีเต็มไปด้วยเหงื่อแต่ก็ยังคงมุ่งมั่นแอนหลับตาลงแน่นกัดฟันอดทนอธิษฐานขอให้พิธีนี้สำเร็จขอให้เธอหลุดพ้นจากฝันร้ายนี้เสียทีชีวิตของเธอขึ้นอยู่กับพิธีนี้แล้วเธอสัมผัสได้ถึงพลังงานมืดมิดที่ปะทะกันอย่างรุนแรงในห้องกลิ่นเหม็นไหม้ลอยมาแตะจมูกในที่สุดหลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างหมอผีกับสิ่งลี้ลับที่ยาวนานจนเหมือนชั่วนิรันดร์พิธีก็ดูเหมือนจะสำเร็จลงทุกอย่างกลับสู่ความเงียบสงัดในทันทีเสียงโหยหวนสงบลงแสงเทียนกลับมาสว่างไสวอีกครั้งอย่างมั่นคงความกดดันที่เคยมีในห้องจางหายไปหมอผีบอกแอนด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยอ่อนแต่ก็มีความโล่งใจอยู่ในน้ำเสียงว่าวิญญาณของมารีหายไปแล้วมันถูกปลดปล่อยแล้วเจ้าปลอดภัยแล้วและตุ๊กตาตัวนั้นก็กลับกลายเป็นเพียงเศษผ้าขาดๆที่ดูไร้ชีวิตชีวาไร้ซึ่งพลังงานใดๆเหมือนของเล่นเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้แอนรู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตราวกับก้อนหินที่หนักอึ้งที่ทับอกเธอมานานนับเดือนได้ถูกยกออกไปอย่างสิ้นเชิงเธอคิดว่าฝันร้ายทั้งหมดได้จบลงแล้วเธอได้เป็นอิสระแล้วเธอจะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่งเธอเกือบจะร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วันในขณะที่แอนเริ่มกลับไปใช้ชีวิตประจำวันอีกครั้งเธอก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวเองความรู้สึกที่แสนจะคุ้นเคยเธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในตัวเธอไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่างเปล่าแต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีอีกตัวตนหนึ่งแฝงอยู่ภายในรู้สึกถึงความคิดและความรู้สึกที่ไม่ใช่ของเธอเองเสียงกระซิบที่เคยเป็นของวิญญาณตุ๊กตามันเริ่มกลับมาดังในหัวของเธออีกครั้งไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปจากเสียงที่น่ากลัวกลายเป็นเสียงที่ฟังดูคุ้นเคยอย่างประหลาดราวกับเสียงของตัวเธอเองแต่เป็นเสียงที่ฟังดูโหยหวนและเจ็บปวดและบางครั้งในยามที่เธอมองผ่านหางตาเธอจะยังเห็นเงาเหมือนหญิงสาวในชุดขาวที่คุ้นเคยเดินตามหลังเธอไปทุกที่ราวกับเงาของเธอเองไม่ว่าจะไปที่ไหนเงานั้นก็ติดตามไปด้วยไม่เคยห่างกายแอนเริ่มรู้สึกว่าแม้วิญญาณจะหายไปจากตุ๊กตาแต่มันกลับไม่ได้หายไปจากชีวิตของเธอเลยมันแค่ย้ายที่อยู่จากตุ๊กตามาสู่ตัวเธอเองเหมือนวิญญาณนั้นหาที่อยู่ใหม่ได้สำเร็จเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้จบลงอย่างที่เธอคิดหรือว่าเธอแค่ถูกหลอกให้ตายใจให้คิดว่าตัวเองปลอดภัยความโล่งใจที่เคยมีแปลเปลี่ยนเป็นความสับสนความหวาดระแวงและความหวาดกลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่อย่างช้าๆแต่หนักหน่วงกว่าเดิมความรู้สึกว่ามีใครอยู่ในร่างและเงาที่ติดตามเริ่มส่งผลต่อแอนอย่างรุนแรงจนเห็นได้ชัดในทุกวันแอนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจบุคลิกของเธอเริ่มไม่คงที่เธอมีอารมณ์ขึ้นลงอย่างรวดเร็วบางครั้งเธอก็เหม่อลอยจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างว่างเปล่าบางครั้งก็ดูเกรี้ยวกราดผิดปกติพูดจาหยาบคายกับคนรอบข้างโดยไม่มีเหตุผลบางครั้งเธอพยายามจะพูดแต่กลับไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเหมือนเสียงของเธอขาดหายไปจากโลกใบนี้เธอได้ยินตัวเองพูดแต่คนอื่นกลับไม่ได้ยินเธอรู้สึกเหมือนถูกกักขังในโลกของตัวเองบางครั้งเธอก็พูดอะไรแปลกๆออกมา
เป็นเรื่องราวที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องราวของความรักความแค้นที่ฟังดูคุ้นเคยหรือเป็นคำพูดที่รุนแรงแต่ไปด้วยความแค้นซึ่งมันไม่ใช่ตัวเธอเลยแม้แต่น้อยและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือแอนเริ่มทำร้ายคนรอบตัวโดยที่ตัวของแอนเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่น้อยและจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้นเพื่อนสนิทของเธอเล่าว่าแอนเคยผลักเธอตกบันไดจนเกือบได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือพูดจาด่าเธอโดยไม่มีเหตุผลหรือแม้แต่หยิบของมีคมขึ้นมาทำท่าจะทำร้ายเธอด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าไร้อารมณ์เหมือนไม่ใช่แอนคนเดิมและในบางคืนแอนตื่นขึ้นมาในห้องของตัวเองพบกับรอยมือเปื้อนเลือดบนผนังรอยมือที่เธอไม่เคยทำเลือดที่เปื้อนปลายนิ้วเธอและเธอก็จำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาที่เธอหลับหรือว่าใครเป็นคนทำทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกการกระทำที่ควบคุมไม่ได้ทุกความรู้สึกที่ผุดขึ้นมามันเหมือนมาลียังไม่ได้จากไปจริงๆแต่กลับกลายเป็นว่ามาลีได้ย้ายมาอยู่ในตัวของแอนแทนใช้ร่างกายของแอนเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นทำสิ่งที่เธอต้องการอย่างสมบูรณ์แบบแอนกลายเป็นเพียงภาชนะของวิญญาณแค้นกลายเป็นหุ่นเชิดที่ถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์เธอร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเธอพยายามจะกรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอคือแอนหรือเธอคือมาลีกันแน่เส้นแบ่งระหว่างตัวตนของเธอและวิญญาณกำลังเลือนลางลงทุกทีจนเธอแทบไม่เหลือความเป็นตัวของตัวเองเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะหายไปถูกกลืนกินไปโดยสมบูรณ์คืนหนึ่งเป็นคืนที่ทุกอย่างพุ่งถึงที่สุดคืนที่ความจริงอันน่าตกใจที่สุดกำลังจะถูกเปิดเผยความจริงที่ยากจะยอมรับแอนตื่นขึ้นมาในห้องของตัวเองห้องที่ดูว่างเปล่าในตอนกลางวันแต่ในเวลานี้ห้องของเธอเต็มไปด้วยกระจกเงาทุกบานทุกขนาดวางเรียงรายอยู่ทุกซอกทุกมุมของห้องสะท้อนเงาของเธอจนพร่าเรือนไม่รู้จบสิ้นแอนมองเข้าไปในกระจกบานแรกเห็นเงาของตัวเองที่ดูสู้ผอมดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแล้วก็บานที่2บานที่3ภาพของเธอสะท้อนซ้ำๆไปเรื่อยๆแต่แล้วเมื่อเธอเพ่งมองเข้าไปในกระจกทุกบานพร้อมกันภาพที่สะท้อนออกมากลับไม่ใช่เป็นแค่แอนคนเดียวมันคือภาพหญิงสาวชุดขาวที่ร้องไห้ค่ำครวญมันเป็นภาพของมาลีที่เธอเคยคิดว่าเป็นมาลีภาพหญิงสาวชุดขาวปรากฏในกระจกทุกบานที่สะท้อนภาพของเธอในทุกท่าทางทุกการเคลื่อนไหวเธอคือเงาของแอนแต่เป็นเงาที่ไม่ได้มาจากแสงไฟแต่มาจากความมืดมิดในจิตใจเสียงกระซิบที่เคยหลอกหลอนเริ่มดังขึ้นอีกครั้งไม่ใช่แค่ในหัวแต่มันดังมาจากกระจกทุกบานดังขึ้นพร้อมกันเป็นเสียงประสาทที่น่าสะพรึงกลัวเป็นเสียงของแอนเองแต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความแค้นและความบ้าคลั่งจำได้ไหมแอนจำได้ไหมแกคือฉันและฉันก็คือแกเสียงนั้นก้องกังวานอยู่ในห้องและแล้วในวินาทีนั้นเองความจริงอันน่าตกใจที่สุดก็ปรากฏขึ้นราวกับฟ้าผ่าวิญญาณที่แท้จริงไม่ใช่มาลีที่ไหนเลยไม่ใช่มาลีที่ถูกฆาตกรรมแต่เป็นตัวแอนเองในอดีตต่างหากตัวตนที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาและถูกขังอยู่ในคำสาปมนต์ดำที่แสนจะซับซ้อนความทรงจำที่หายไปภาพที่ถูกฝังลึกที่สุดในจิตใต้สำนึกทุกอย่างพลังพรูเข้ามาในหัวของแอนราวกับเขื่อนที่พังทลายเธอเห็นภาพตัวเองในอดีตความรักการถูกหักหลังความเจ็บปวดการถูกทอดทิ้งการถูกฆาตกรรมและพิธีกรรมที่ทำให้เธอถูกสาปแอนจำได้แล้วเธอคือหญิงสาวอีกคนที่เคยถูกหลอกลวงถูกหักหลังถูกทิ้งอย่างโหดร้ายใน
และถูกขังไว้ในคำสาปมนต์ดำอันลึกลับที่ผูกวิญญาณของเธอเอาไว้กับตุ๊กตาตัวนั้นรอคอยวันที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยผู้ที่จิตวิญญาณคล้ายคลึงกันเรื่องราวของความรักความแค้นที่แอนคิดว่าเป็นของมาลีแท้จริงแล้วมันคือความทรงจำของตัวเธอเองที่ถูกฝังลึกที่สุดเป็นอดีตที่เธอไม่เคยรับรู้แต่กลับตามหลอกหลอนเธอมาตลอดเธอไม่ใช่เหยื่อของวิญญาณอื่นแต่เธอคือเหยื่อของอดีตตัวเองอดีตที่เจ็บปวดที่เธอพยายามลืมแต่กลับถูกซ่อนไว้ในตุ๊กตาและถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาหลอกหลอนตัวเธอเองแอนตระหนักได้ว่าตลอดมาเธอไม่ได้กำลังหนีวิญญาณแต่เธอกำลังหนีตัวตนอีกด้านหนึ่งของตัวเองต่างหากตัวตนที่เต็มไปด้วยความแค้นความเจ็บปวดและความปรารถนาที่จะแก้แค้นเธอตื่นขึ้นมาในร่างที่เต็มไปด้วยความแค้นเป็นคนใหม่แต่ก็เป็นคนเดิมในเวลาเดียวกันเธอได้กลายเป็นคำสาปนั่นเองบางครั้งความแค้นที่ลึกที่สุดไม่ได้อยู่กับใครอื่นแต่มันอาจซ่อนอยู่ในส่วนลึกที่สุดของใจเราเองรอคอยเวลาที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อทวงคืนสิ่งที่เคยเป็นของมันและบางสิ่งที่เราพยายามจะหนีพยายามที่จะลืมมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ตามติดตัวเราตลอดเวลาราวกับเงาของเราเองไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหนก็ไม่มีวันพ้นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริงอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดบางครั้งความจริงที่น่ากลัวที่สุดก็คือสิ่งที่เราไม่กล้ายอมรับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองคำสาปไม่ได้มีไว้สำหรับแค่ใครคนใดคนหนึ่งแต่มันอาจผูกพันกับเราโดยไม่รู้ตัวและส่งต่อจากอดีตมาสู่ปัจจุบันและอนาคตไม่สิ้นสุดคุณแน่ใจแล้วหรือว่าตัวตนของคุณยังคงเป็นของคุณอย่างสมบูรณ์หรือว่าคุณกำลังจะเป็นคนต่อไปที่ถูกคำสาปกลืนกินและนี่คือเรื่องราวของตุ๊กตาต้องสาปถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ผมรบกวนทุกคนขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์เรื่องราวที่น่ากลัวนี้ให้เพื่อนๆของคุณที่ชอบเรื่องสยองขวัญกันได้ฟังและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกค่ำคืนอันมืดมิดที่เราจะกลับมาเล่าเรื่องราวลี้ลับนี้ให้คุณฟังและถ้าคุณมีเรื่องหลอนเรื่องลึกลับที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนฝากไว้กับเราได้ในคอมเมนต์หรือส่งมาในช่องทางที่อยู่ด้านล่างไม่แน่ว่าเรื่องของคุณอาจกลายเป็นเรื่องราวสยองขวัญเรื่องถัดไปในคืนหลอนรอบกองไฟแล้วเจอกันอีกครั้งในค่ำคืนที่ความมืดจะพาคุณเดินทางสู่เรื่องเล่าที่น่าขนหัวลุกสำหรับคืนนี้ขอให้หลับฝันดีและสวัสดีครับ